สวัสดีครับผมชื่อนายธนพงษ์เจษฎิอายุ 16 ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ทับ2โรงเรียนตากพิทยาคมที่สนใจศึกษาในโครงการนี้เพราะอยากไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและประสบการณ์ใหม่ๆที่ผมสนใจในประเทศ AEC ครับและครอบครัวผมก็ให้การสนับสนุนผมเป็นอย่างดีพ่อแม่ก็เห็นด้วยเป็นอย่างมากครับขอบคุณครับสวัสดีสยุมพร สยุมพรทำอะไร อ้าวขจรจัดสวัสดี สวัสดี สวัสดีเขียวขจี อ้าวสวัสดีสงัดเสงี่ยมมีอะไรกันหรือเปล่า ออกหรือยังอะ อะไรนะ ข่าวอะไร อาเซียนอะ ฮะข่าวอาเซียนอะไรหรอ ไหนขอดูหน่อยสิหูยน่ากลัวจังเลยอะไรเนี่ย ไม่น่ากลัวมากเลยอะ ขออ่านก่อนนะ งั้นแกอ่านมาแล้วกันเนาะ โอเคจ้า ขอบใจนะจ๊ะ ข่าวน่ากลัวมากเลย สวัสดีค่ะ แม่แม่แม่ อะไร ไปแลกเปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยนที่ไหน AEC อ่ะ AEC อะไรลูก อาเซียนไง ที่เขารวมตัวกัน10 ประเทศอะ แล้วจะไปทำไม ไปแลกเปลี่ยนหาความรู้ไง ความรู้อะไรลูก แม่ไม่ให้ไปอะ มันไปหาความรู้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม อยู่ในประเทศก็ได้ จะไปอะไรให้มันวุ่นวายลูก มันไม่เหมือนกันอ่ะ ไม่เหมือนกันอะไร อย่ามาเซาซีได้ไหม เออจะไปไหน ระวัง เร็วๆเนาะ เ
แล้วก็ที่อยากไปในประเทศ AEC เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็น่าจะถูกกว่า แล้วมันก็ต้องปลอดภัยกว่าด้วย เพราะว่าวัฒนธรรมเรามันคล้ายๆกัน การปรับตัวมันก็น่าจะง่ายกว่า แล้วระยะทางในการเดินทางกับเวลามันก็น่าจะสั้นกว่าที่เราไปในต่างทวีปด้วย แล้วก็ท้ายที่สุดก็ไม่อยากไปไกลจากแม่ด้วย